สวัสดีค่ะชาว QMM ทุกคนวันนี้มุกไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพราะหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้มันคือบิดาแห่งปริศนาโลกมันคือตำนานที่ทำให้นักโบราณคดีปวดหัวนักธรณีวิทยาต้องเถียงกันและนักล่าสมบัติต้องเสียเงินเสียทองไปนับไม่ถ้วนค่ะโอ้โหเปิดตัวได้อลังการมากครับมุกใช่ครับวันนี้เราจะพูดถึงแอตแลนติสแต่วันนี้เราจะไม่แค่เล่าว่ามันคือเมืองที่จมน้ำนะแต่เราจะเจาะลึกไปถึงโครงสร้างสังคมเทคโนโลยีและรอยร้าวที่ทำให้มันล่มสลายครับก่อนจะไปไกลพี่ต้นคะมุกขอถามแทนใจคนฟังนิดหนึ่งคือเราได้ยินชื่อนี้มาตั้งแต่เด็กใน Marvel ก็มีใน DC ก็มีในการ์ตูนดิสนีย์ก็มีสรุปแล้วภาพจำของแอตแลนติสจริงๆที่เพโตเขียนไว้มันเป็นยังไงกันแน่คะมันดูไฮเทคแบบในหนังไหมเป็นคำถามที่ดีมากครับมุกหลายคนคิดว่าแอตแลนติสต้องมีปืนเลเซอร์หรือมีโดมแก้วเหมือนในหนังไซไฟแต่ถ้าเราย้อนไปดูบันทึกของเพลโตจริงๆแอตแลนติสคือความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรมแบบโบราณครับวิศวกรรมแบบไหนคะไหนพี่ต้นลองบรรยายให้มุกเห็นภาพหน่อยมุกจะหลับตาฟังแล้วคิดตามนะโอเคมุกลองจินตนาการถึงเกาะขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกใจกลางเมืองไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนนิวยอร์กนะแต่มันถูกออกแบบเป็นวงแหวนครับเป็นวงแหวนดินสลับกับวงแหวนน้ำซ้อนกัน3ชั้นโดยมีช่องแคบที่ขุดไว้ให้เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่สามารถแล่นเข้าไปถึงใจกลางเมืองได้ครับโหแสดงว่าเขาต้องเก่งเรื่องการขุดคลองและการจัดการน้ำมากเลยสิคะใช่ครับและที่ใจกลางเกาะนั้นมีวิหารของเทพโพไซดอนตั้งตระหง่านอยู่ผนังด้านนอกหุ้มด้วยเงินผนังด้านในหุ้มด้วยทองคำและเพดานทำจากงาช้างประดับด้วยทองคำและออริคันคุมซึ่งเป็นโลหะลึกลับที่ส่องแสงสีแดงระยิบระยับเหมือนไฟครับออริคันคุมชื่อเหมือนไอเทมในเกม RPG เลยค่ะพี่ต้นแล้วคนที่นั่นเขาใช้ชีวิตกันยังไงคะเพลโตบอกว่าชาวแอตแลนติสเป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ครับเพราะต้นกำเนิดมาจากเทพโพไซดอนที่ไปหลงรักหญิงมนุษย์ชื่อไคลโตแล้วก็สร้างเมืองนี้ให้ลูกๆทั้ง10คนปกครองแอตแลนติสจึงเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดมีช้างป่าเดินอยู่ในป่ามีสวนผลไม้ที่ออกลูกทั้งปีและมีเทคโนโลยีการเดินเรือที่ไม่มีใครสู้ได้ในยุคนั้นครับฟังดูเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะคะพี่ต้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันล่มสลายถึงหายไปได้มุกเคยได้ยินคำว่าอำนาจทำให้คนเปลี่ยนไหมชาวแอตแลนติสครองความยิ่งใหญ่มานานหลายพันปีจนกระทั่งสายเลือดเทพในตัวพวกเขาเริ่มเจือจางลงและความเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลสมันเริ่มเข้มข้นขึ้นครับอ๋อเริ่มมีความโลภมีความจองหองว่างั้นเถอะถูกต้องครับพวกเขาเริ่มมองว่าการมีทรัพยากรล้นหลามมันไม่พอพวกเขาต้องการครองโลกครับแอตแลนติสเริ่มยกกองทัพเรือมหาศาลไปรุกรานยุโรปและแอฟริกาจนกระทั่งมาปะทะกับชาวเอเธนส์โบราณซึ่งในบันทึกบอกว่าเอเธนส์คือมวยรองที่ใช้ความกล้าหาญสู้จนชนะแอตแลนติสได้ครับเหมือนพล็อตหนังเป๊ะเลยค่ะพี่ต้นฝ่ายอธรรมที่รวยกว่าแพ้ให้กับฝ่ายธรรมะที่จนกว่าแต่พี่ซูสเขาไม่ยอมจบแค่นั้นใช่ไหมคะใช่ครับเพลโตบอกว่าเมื่อมหาเทพซุสเห็นความเสื่อมทรามของชาวแอตแลนติสพระองค์จึงเรียกประชุมเทพเจ้าและตัดสินใจกวาดล้างครั้งใหญ่ครับตุ้มวันเดียวหายหมดใช่ครับวันเดียวและคืนเดียวที่โชคร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์แผ่นดินไหวรุนแรงจนโลกสั่นสะเทือนน้ำท่วมพัดพาทุกอย่างลงสู่ใต้สมุทรแอตแลนติสที่เคยรุ่งเรืองกลับกลายเป็นเพียงดินเลนที่เรือผ่านไม่ได้อีกเลยครับพี่ต้นคะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องทะเลทรายซาฮารากับเกาะในกรีซไปแล้วแต่มุกเคยได้ยินมาว่ามีนักสำรวจหลายคนยอมเอาชีวิตไปทิ้งในป่าอเมซอนเพราะเขาเชื่อว่าแอตแลนติสจริงๆแล้วไม่ได้จมอยู่ใต้น้ำแต่อาจจะซ่อนอยู่ใต้เถาวัลย์ในอเมริกาใต้มันเป็นไปได้ขนาดไหนคะเรื่องนี้กาวร้อยกว่าที่มุกคิดนะเพราะทฤษฎีอเมริกาใต้มีหลักฐานซัพพอร์ตที่น่าสนใจมากครับคนที่จุดประสูเรื่องนี้คนแรกๆคือพันเอกเพอร์ซี่ฟอร์เซตนักสำรวจชาวอังกฤษที่หายตัวอย่างลึกลับในป่าบราซิลขณะตามหาเมืองที่เขาเรียกว่านครแซดครับนครแซดเหรอคะชื่อเหมือนหลุดออกมาจากหนังอินเดียนาโจนส์เลยพี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแอตแลนติสล่ะคะฟอร์เซตเขาไปเจอเอกสารโบราณในห้องสมุดที่บราซิลครับมุกมันบันทึกเรื่องราวของนักสำรวจกลุ่มหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่าแล้วเจอเมืองร้างขนาดมหึมาที่สร้างด้วยหินก้อนยักษ์แบบที่มนุษย์ธรรมดาน่าจะยกไม่ได้
มีซุ้มประตูสลักอักษรประหลาดที่คล้ายกับอักษรกรีกโบราณซึ่งมันไปตรงกับที่เพลโตบอกว่าแอตแลนติสมีอารยธรรมที่ส่งต่อความรู้ไปยังที่ต่างๆทั่วโลกครับเดี๋ยวนะคะพี่ต้นถ้าแอตแลนติสอยู่อเมริกาใต้แล้วที่เพลโตบอกว่าจมหายไปในทะเลล่ะคะเขาจะอธิบายตรงนี้ยังไงนี่แหละคือจุดพีคครับมุกมีทฤษฎีที่ชื่อว่า Atlantis in the Andes ของคุณจิมอัลเลนเขาเสนอว่า Atlantis จริงๆคือที่ราบอัลติปลาโนในประเทศโบลิเวียครับมุกลองนึกภาพตามนะที่นั่นเป็นพื้นที่ราบล้อมรอบด้วยมุกเขามีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เป๊ะตามที่เพลโตบรรยายไว้เลยและที่สำคัญมีการพบโลหะผสมที่ทำจากทองแดงและทองคำซึ่งมันดันไปตรงกับคำบรรยายเรื่องโลหะออริคันคุมพอดิบพอดีเลยครับอุ๊ยแล้วเรื่องน้ำท่วมล่ะคะพี่โบลิเวียอยู่บนเขาขนาดนั้นน้ำจะท่วมได้ยังไงเขาอธิบายว่าในช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งเกิดการละลายของน้ำแข็งอย่างรวดเร็วทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ฉับพลันพื้นที่ราบตรงนั้นกลายเป็นทะเลสาบขนาดมหึมาซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงทะเลสาบติติกากาเท่านั้นคนในยุคนั้นเลยเห็นว่าเมืองทั้งเมืองมันจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาก่อนที่แผ่นดินจะค่อยๆแห้งเหลือแต่ซากอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครับโหถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะพี่ต้นแสดงว่าชาวแอตแลนติสที่รอดตายก็อาจจะเป็นคนบรรพบุรุษของพวกอินคาหรือมายาที่สร้างพีระมิดถล่มทลายในเปรูและเม็กซิโกใช่ไหมคะมุกเคยเห็นพีระมิดของชาวมายามันดูล้ำมากเหมือนมีเทคโนโลยีคำนวณดาราศาสตร์ระดับเทพเลยค่ะใช่ครับมุกนี่คือสิ่งที่นักโบราณคดีสาย Alternative History เขาเชื่อกันครับเขาบอกว่าทำไมพีระมิดถึงมีอยู่ทั่วโลกทั้งในอียิปต์ในเม็กซิโกในอินโดนีเซียคำตอบอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้เหล่านี้ถูกส่งมาจากแหล่งเดียวกันนั่นคือแอตแลนติสที่ล่มสลายไปแล้วผู้รอดชีวิตก็กระจายตัวออกไปสร้างอารยธรรมใหม่นั่นเองครับฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่ต้นเหมือนเรากำลังต่อจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์ที่หายไปเลยแต่พี่ต้นคะมุกมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งถ้าเขารวยและล้ำขนาดนั้นทำไมเราไม่เจอเครื่องจักรหรือทองคำกองมหึมาในป่าอเมซอนเลยคะ มุกต้องอย่าลืมว่าป่าอเมซอนคือเครื่องจักรสังหารธรรมชาติชั้นดีนะอะไรก็ตามที่ทำจากเหล็กหรือไม้มันจะถูกย่อยสลายไปหมดภายในไม่กี่ร้อยปีส่วนทองคำมุกคิดว่าคนสเปนที่เข้าไปรุกรานอเมริกาใต้ในศตวรรษที่ 16จะเหลืออะไรไว้ให้เราล่ะครับพวกเขากวาดทองคำแท่งมหาศาลหลอมส่งกลับยุโรปไปหมดแล้วครับอ๋อจริงด้วยประวัติศาสตร์มักจะถูกเขียนโดยผู้ชนะและหลักฐานมักจะถูกทำลายโดยผู้โลภเสมอนะคะแต่ทฤษฎีนี้ก็ยังมีช่องโหว่นะมุกเพราะนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักเขายังยืนยันว่าซากปรักหักรอยในอเมริกาใต้มันมีอายุแค่ไม่กี่พันปีซึ่งไม่ตรงกับช่วงเวลา 9,000 ปีก่อนเพลโตหรือประมาณ 11,000 ปีที่แล้วตามที่เพลโตบันทึกไว้ครับงั้นแสดงว่าแอตแลนติสอาจจะเก่าแก่กว่าที่เราคิดหรือไม่ลุงเพลโตก็อาจจะจำเลขผิดไปตัวหนึ่งใช่ไหมคะพี่ต้น เป็นไปได้ครับมุกหรืออีกในหนึ่งเวลาในสมัยโบราณอาจจะนับไม่เหมือนเราก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือความคล้ายคลึงกันของสถาปัตยกรรมวงแหวนในอเมริกาใต้กับคำบรรยายของเพลโตมันทำให้เราหยุดคิดไม่ได้เลยว่าหรือแอตแลนติสจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดครับแล้วถ้ามันไม่ได้อยู่ในป่าแต่อยู่ในที่ที่หนาวที่สุดล่ะคะพี่ต้นเคยได้ยินเรื่องแอตแลนติสที่ขั้วโลกใต้ไหมคะอันนี้คือทฤษฎีที่โด่งดังจากหนังสือ Fingerprints of the Gods ของ Graham Hancock เลยครับเขาเสนอว่าเดิมทีทวีปแอนตาร์กติกาไม่ได้ตั้งอยู่ที่ขั้วโลกนะแต่มันตั้งอยู่แถวๆมหาสมุทรแอตแลนติกนี่แหละครับแต่เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Earth Crustal Displacement หรือการเลื่อนถลายของเปลือกโลกอย่างรุนแรงฮะเปลือกโลกมันถลายได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่เหมือนเราขี่เซิร์ฟบอร์ดแล้วแผ่นดินมันพรวดไปอยู่ที่ขั้วโลกเลยเหรอคะประมาณนั้นเลยมุกเขาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากจนเมืองที่กำลังรุ่งเรืองถูกแช่แข็งกลายเป็นไอติมทันทีภายในไม่กี่วันและปัจจุบันแอตแลนติสที่เพลโตตามหาก็อาจจะสงบนิ่งอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งที่หนาเป็นกิโลเมตรในแอนตาร์กติกานั่นเองครับโหถ้าเรื่องนี้จริงนะพี่ต้นมุกว่าเราเลิกหาสมบัติในทะเลแล้วไปหาสว่านใหญ่มาเจาะน้ำแข็งกันดีกว่าค่ะพี่ต้นคะมุกขอกลับมาเรื่องความล้ำหน่อยค่ะคือมุกเคยอ่านเจอในกระทู้บ้างในสารคดีบ้างเขาบอกว่าชาวแอตแลนติสเนี่ยไม่ได้แค่เก่งเรื่องขุดคลองนะคะแต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าคริสตัลยักษ์ที่ใช้ผลิตพลังงานเหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยเหรอคะ
หรือว่ามุกดูหนังไซไฟมากไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่มุกคิดไปเองครับ แต่มันมาจากคำทำนายของเอ็ดการ์ เคซี่หรือที่ฉายาเขาคือศาสดาพยากรณ์ที่หลับไหลหรือ The Sleeping Prophet ครับเขาบอกว่าเขาสามารถระลึกชาติไปเห็นแอตแลนติสได้และสิ่งที่เขาเห็นคือสิ่งที่เขาเรียกว่า Tuoy Stone หรือ The Fire Stone ครับ ก้อนหินไฟเหรอคะ มันคืออะไรพี่ต้น มันคือผลึกคริสตัลทรงพริซึมขนาดมหึมาครับมุก เคซี่บอกว่าชาวแอตแลนติสใช้มันเพื่อรวมพลังงานจากดวงอาทิตย์และดวงดาว แล้วส่งผ่านไปเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ทั่วเมือง แถมยังใช้ขับเคลื่อนเรือและอากาศยานด้วยนะมุก อากาศยาน พี่ต้นจะบอกว่า10,000 กว่าปีก่อนเขามีเครื่องบินหรือโดรนใช้กันแล้วเหรอคะ ตามความเชื่อของกลุ่มที่เชื่อเรื่องเทคโนโลยีล้ำสมัยเขาเชื่อแบบนั้นครับ เขาเรียกมันว่าวิมานหรือยานพาหนะลอยฟ้า ซึ่งดันไปคล้ายกับตำนานโบราณของอินเดียด้วยนะมุก มุกลองจินตนาการดู เมืองวงแหวนที่ประดับด้วยทองคำและมีพาหนะลอยฟ้าไปมาโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์ เพราะใช้พลังงานจากผลึกคริสตัลสีรุ้ง โห ถ้ามีจริงนี่อีลอนมัสก์ต้องยอมสยบเลยนะพี่ แต่ว่าถ้าเขามีพลังงานเทพขนาดนั้นทำไมเขาถึงปล่อยให้เมืองจมน้ำล่ะคะ หรือว่าคริสตัลมันระเบิด นั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนของทฤษฎีนี้ครับ เคซี่บอกว่าความล่มสลายของแอตแลนติสไม่ได้มาจากภัยธรรมชาติ 100% แต่เกิดจากการที่พวกเขาใช้พลังงานผิดประเภท หรือเกิดความผิดพลาดในการจูนพลังงานของคริสตัลยักษ์จนทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง และการแยกตัวของทวีป อารมณ์เหมือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด แต่เป็นระดับทวีปเลยใช่ไหมคะ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้น มุกเคยได้ยินเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาใช่ไหม มีหลายคนพยายามโยงว่าที่เครื่องบินหรือเรือหายสาบสูญในแถบนั้นบ่อยเพราะซากของคริสตัลยักษ์จากแอตแลนติสที่จมอยู่ใต้น้ำมันยังคงทำงานอยู่และปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมารบกวนระบบนำทางในปัจจุบัน ขนลุกรอบที่ 10 ล้านแล้วค่ะพี่ต้น นี่มันพล็อตหนังฟอร์มยักษ์ชัดๆเลยนะคะ สรุปคือเขามีทั้งพลังงานสะอาดและเครื่องบิน แต่ดันล้นจนคุมไม่อยู่ ยังไม่หมดนะมุก นอกจากเรื่องพลังงานแล้วยังมีทฤษฎีเรื่องพันธุวิศวกรรมด้วย ฮะ มีการดัดแปลง DNA ด้วยเหรอคะ ใช่ครับ มีความเชื่อว่าชาวแอตแลนติสเก่งเรื่องชีววิทยามาก จนสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตลุกผสมขึ้นมาได้ มุกจำพวกเหงือกหรือเซนทอร์คนครึ่งม้าในตำนานกรีกได้ไหม บางคนเชื่อว่านั่นไม่ใช่แค่จินตนาการนะมุก แต่มันคือผลผลิตของแลบในแอตแลนติสที่หลุดออกมา หรือถูกเล่าต่อๆกันมาด้วย พี่ต้นคะ มุกเริ่มรู้สึกว่าแอตแลนติสเนี่ยคือ Area 51 ของยุคโบราณแล้วนะคะเนี่ย มีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ มีทั้งการดัดแปลงพันธุกรรม แล้วการสื่อสารล่ะคะ เขาใช้มือถือยี่ห้ออะไร เขาบอกว่าชาวแอตแลนติสยุคแรกๆสื่อสารกันด้วยกระแสจิตครับมุก เพราะสายเลือดของเขายังมีความเป็นเทพสูงอยู่ จิตใจเขาสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด แต่พอเริ่มเสื่อมทรามลง ความสามารถนี้ก็หายไป จนต้องหันมาใช้ภาษาเขียน และเครื่องมือสื่อสารที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งนั่นคือสัญลักษณ์ของความเหินห่างระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง โห ตรงนี้มุกว่าได้ข้อคิดเต็มๆเลยนะคะพี่ต้น ยิ่งเทคโนโลยีเราล้ำแค่ไหน เรายิ่งคุยกันน้อยลง ยิ่งใช้ใจสัมผัสกันน้อยลง สุดท้ายเราก็ต้องสร้างเครื่องมือมาช่วยสื่อสาร ทั้งที่จริงๆแล้ว ความเข้าอกเข้าใจมันควรจะมาจากข้างใน ถูกต้องที่สุดครับมุก นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คนฟังได้คิดตาม เทคโนโลยีของแอตแลนติสอาจจะนำพาความสะดวกสบายมาให้ได้ แต่ถ้ามันไม่ได้มาพร้อมกับความมีวุฒิภาวะทางจิตใจ มันจะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำลายผู้ใช้เอง เหมือนกับที่พวกเขาพินาศไปพร้อมกับคริสตัลของพวกเขานั่นแหละครับ มุกคะ มุกสงสัยว่าทำไมคนเราถึงต้องพยายามยัดเยียดความล้ำสมัยไปให้คนยุค10,000 กว่าปีก่อนคะ ทั้งที่เขาอาจจะแค่เป็นชาวประมงเก่งๆก็ได้ พี่ว่ามันคือความหยิ่งพยองของคนยุคปัจจุบันครับมุก เรามักจะคิดว่าถ้าจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้น ต้องมีเทคโนโลยีแบบเราแน่ๆ แต่เราอาจจะลืมไปว่า คนโบราณอาจจะมีปัญญาและความเข้าใจในธรรมชาติที่ลึกซึ้งกว่าเราในทางที่เราจินตนาการไม่ถึงก็ได้นะ จริงค่ะ บางทีคำว่าเทคโนโลยีของเขาอาจจะหมายถึงการอยู่ร่วมกับธรรมชาติจนถึงขั้นสั่งฟ้าสั่งฝนได้เลย โดยไม่ต้องใช้สายไฟแม้แต่เส้นเดียวก็ได้เนอะ มุกคะมาถึงตรงนี้มุกเริ่มรู้สึกว่าแอตแลนติสเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนบนโลกแล้วล่ะค่ะ เพราะหลายทฤษฎีที่มุกเคยไถโทรศัพท์ดูเขาโยงไปถึงมนุษย์ต่างดาวเลยนะ มันมีจุดเชื่อมโยงตรงไหนที่ทำให้คนคิดไปไกลขนาดนั้นคะ มุกถามถูกจุดเลยครับ นี่คือทฤษฎี Ancient Aliens ที่โด่งดังมากครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากความล้ำที่มนุษย์ยุคก่อนคริสตกาลไม่น่าจะทำได้เองครับมุก เช่น การตัดหินก้อนละ100 ตันให้เรียบกริบเหมือนใช้เลเซอร์
หรือการวางผังเมืองรูปวงแหวนที่เป๊ะระดับเซนติเมตรจากมุมมองบนท้องฟ้าจริงค่ะพี่ต้นสมัยนั้นยังไม่มี Google Maps เลยนะคะแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าวงแหวนมันกลมเป๊ะขนาดนั้นใช่ครับมีทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าชาวแอตแลนติสอาจจะเป็นอาณานิคมของเผ่าพันธุ์จากต่างดาวที่มาตั้งฐานทัพบนโลกเราโดยเลือกจุดที่ทรงพลังที่สุดในมหาสมุทรและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่ทิ้งไว้คือภาษาและอักษรครับอักษรเหรอคะมุกไม่เคยเห็นภาษาแอตแลนติสในวิชาเรียนเลยนะคะพี่เพราะมันถูกทำลายไปเกือบหมดไงครับแต่มุกรู้ไหมมีการพบแผ่นหินโบราณในหลายที่ทั่วโลกทั้งในถ้ำที่เอกวาดอร์และใต้ทะเลที่ญี่ปุ่นที่มีตัวอักษรรูปร่างแปลกๆคล้ายลายแทงมันไม่ใช่ริมแบบคูนิฟอร์มไม่ใช่ฮีโรกริฟิกแบบอียิปต์แต่มันดูเหมือนลายจรไฟฟ้ามากกว่าครับโหลายจรไฟฟ้าแสดงว่ามันไม่ใช่แค่อักษรที่ใช้เขียนจดหมายรักแล้วหรอคะแต่มันคือรหัสโปรแกรมหรือเปล่านักวิจัยสายเอเลี่ยนเชื่อแบบนั้นครับเขาเชื่อว่าอักษรเหล่านี้คือคีย์การ์ดในการปลุกเทคโนโลยีที่จมอยู่ใต้ดินและที่พีคกว่านั้นคือเรื่องของยีน DNA ครับมุกมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมจู่ๆมนุษย์เราถึงมีก้าวกระโดดทางสติปัญญาขึ้นมาอย่างรวดเร็วผิดปกติหรือว่ามีการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างเอเลี่ยนกับคนพื้นเมืองในแอตแลนติสหรอคะนั่นแหละครับที่เขาเดากันว่าชาวแอตแลนติสคือมนุษย์ดัดแปลงที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าคนป่าในยุคนั้นเป็น100 เท่าเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลโลกแทนกลุ่มผู้มาจากดวงดาวแต่พอพวกเขามีอีโก้สูงขึ้นคิดว่าตัวเองเก่งกว่าครูที่มาจากอวกาศสงครามดวงดาวฉบับย่อมๆเลยเกิดขึ้นบนโลกและจุดจบก็คือการกวาดล้างด้วยอาวุธที่รุนแรงจนแผ่นดินยุบตัวลงฟังแล้วมุกนึกถึงหนังเรื่อง Eternals หรือ Prometheus เลยค่ะพี่ต้นแต่มันก็น่าคิดนะคะว่าถ้าเราเป็นแค่ห้องทดลองของใครบางคนจริงๆ Atlantis ก็คือห้องทดลองที่ระเบิดไปแล้วนั่นเองมุกครับไม่ว่าแอตแลนติสจะเป็นฝีมือเอเลี่ยนหรือเป็นสติปัญญาของมนุษย์เพียวๆมุกเห็นอะไรที่เหมือนกันในทุกทฤษฎีไหมมุกเห็นความพินาศค่ะพี่ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนมีคริสตัลยักษ์หรือมีจานบินสุดท้ายจบที่ใต้น้ำหมดเลยถูกต้องครับแล้วนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของ QMM ในวันนี้ครับมุกต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่ส่งคนไปดาวอังคารได้หรือมี AI ที่ฉลาดเท่ามนุษย์แต่ถ้าเรายังใช้มันเพื่อการทำลายหรือใช้เพื่อตอบสนองกิเลสของคนไม่กี่กลุ่มเราก็ไม่ต่างอะไรจากชาวแอตแลนติสที่กำลังรอวันน้ำท่วมโลกครั้งใหม่ใช่เลยครับเทคโนโลยีคือเครื่องทุ่นแรงแต่ธรรมะหรือจริยธรรมคือหางเสือถ้าลำเรือแข็งแรงเครื่องยนต์แรงจัดแต่หางเสือพังเรือลำนั้นก็แค่พุ่งไปหาโขกหินได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ค่ะมุกขอเบรกพี่ต้นไว้นิดนึงค่ะ Q&M ของเราจะจบแบบธรรมดาไม่ได้มุกเตรียมช่วง Fast Facts มาท้าทายสมองพี่ต้นและแฟนพอดแคสต์ค่ะเป็นเกร็ดสั้นๆแต่ฟังแล้วต้องร้องฮึแน่นอน มาเลยครับมุกพี่พร้อมรับมืออยู่แล้วมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนฟังบ้างมุกเริ่มด้วยแฟกต์ที่1ค่ะพี่ต้นรู้ไหมคะว่าคำว่าแอตแลนติกที่เป็นชื่อมหาสมุทรเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าทะเลของแอตลาสซึ่งก็คือยักษ์ที่แบกโลกไว้และเขาก็คือปฐมกษัตริย์องค์แรกของแอตแลนติสนั่นเองค่ะชื่อมหาสมุทรที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้คือการไว้อาลัยให้กับเมืองที่จมน้ำไปค่ะโอ้โหเปิดมาก็ลึกเลยนะมุกใช่ครับและแอตลาสคนนี้ก็เป็นลูกชายของโพไซดอนด้วยนะแฟกต์ที่2ค่ะมีคนพยายามคำนวณค่าความรวยของแอตแลนติสตามที่เพลโตบอกไว้ค่ะเขาบอกว่าถ้าวิหารโพไซดอนหุ้มด้วยทองคำและเงินจริงตามบันทึกมูลค่าของมันในปัจจุบันจะสูงถึง50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ50 ล้าน นั่นมันมากกว่า GDP ของทั้งโลกมัดรวมกันอีกนะมุกถ้าใครไปงมเจอจริงๆคนนั้นซื้อดาวอังคารเล่นได้เลยนะนั่นแฟกต์ที่3ค่ะมุกไปเจอมาว่านครแอตแลนติสไม่ใช่เมืองเดียวที่จมน้ำในตำนานโลกนะคะในอินเดียมีเมืองที่เรียกว่ากุมารีคันดัมส่วนในมหาสมุทรแปซิฟิกมีทวีปมูซึ่งหายสาบสูญไปในลักษณะเดียวกันเป๊ะเลยจนคนเชื่อว่าในอดีตโลกเราอาจจะมีเครือข่ายเมืองใต้น้ำอยู่ทั่วโลกเลยก็ได้ค่ะอันนี้จริงครับมุกเหมือนกับว่าโลกเราเคยรีเซ็ตตัวเองบ่อยๆนะแฟกต์ที่4ค่ะข้อนี้แปลกมากเลยค่ะพี่ต้นมีทฤษฎีทางชีววิทยาบอกว่าสาเหตุที่มนุษย์เราไม่มีขนตามตัวเหมือนลิงและมีชั้นไขมันใต้ผิวหนังคล้ายกับพวกวาฬหรือโลมาเป็นเพราะบรรพบุรุษเราบางส่วนเคยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำนานมากจนกลายเป็นทฤษฎีลิงวารีหรือ aquatic ape hypothesis
ซึ่งบางคนโยงว่านี่แหละคือวิวัฒนาการของชาวแอตแลนติสที่แท้จริงเลยค่ะ มุกจะบอกว่าเราอาจจะเป็นลูกหลานเหงือกนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ เพราะเราเป็นไพรเมทสายพันธุ์เดียวที่ว่ายน้ำเก่งและกลั้นหายใจได้นาน และแฟกต์สุดท้ายค่ะ พี่ต้นทราบไหมคะว่าสัญลักษณ์3ง่ามหรือ Trident ของโพไซดอนไม่ได้เป็นแค่เอาไว้แทงปลานะคะ แต่ในเชิงสัญลักษณ์ของแอตแลนติสมันหมายถึงอำนาจเหนือ3โลกคือ สวรรค์ โลกมนุษย์ และบาดาลซึ่งชาวแอตแลนติสเชื่อว่าพวกเขากุมอำนาจนั้นไว้ทั้งหมด ก่อนจะโดนพลังของธรรมชาติสั่งสอนค่ะ เป็นการปิดท้าย Fast Fact ที่ทรงพลังมากครับมุก เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของแอตแลนติสมันแทรกซึมอยู่ทุกที่ แม้แต่ในชื่อมหาสมุทรหรือแม้แต่ในร่างกายของเราเอง เต็มอิ่มจริงๆค่ะวันนี้ หวังว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้จะทำให้เพื่อนๆเอาไปเมาส์ในวงหมูกระทะได้อย่างสนุกสนานนะคะ ส่วนตอนนี้เวลาของเราหมดลงจริง ๆ แล้วครับ พบกับ QMM Podcast ได้ใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับสำหรับใครที่อยากให้เราเจาะลึกเรื่องไหน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวโบราณ หรือปริศนาใต้โลกคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เอพิโซดหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ